สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับเคฟสตอรี่อีกแล้ววันนี้เราอยู่บ้านเพื่อนกันนะคะเพื่อนชวนมากินข้าวที่บ้านตื่นเต้นมากเราจะได้กินของอร่อยอีกแล้ว จะมีเมนูอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะคะแต่ตอนนี้เราไปดูบรรยากาศในครัวกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างรู้สึกว่าชุลมุนเหลือเกินนะคะ มาค่ะนี่หลายอย่างเลยค่ะทุกคนวันนี้เพิ่งจะทอดปลาเสร็จไปเมื่อกี้ไปอยู่ไหนไม่รู้แต่ว่าวันนี้เราเอาปลาแซลมอนมาฝากเพื่อนด้วยนะคะเอามากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดๆของสไตล์ไทยของเราแล้วก็ทำหมกไข่ปลามาให้เพื่อนชิมด้วยที่เราไปตกปลากันมาไข่ของปลาแฮริงหรือสเตอร์มิงนะคะกินได้นะเนี่ยมาดูค่ะทุกคนแคนดี้อยู่ตรงนี้ก่อนลูกนี่นะคะน้ำจิ้มของเรานี่กินกับแซลมอนนะคะแล้วก็อันนี้หมกไข่ปลาของเราค่ะนี่หน้าตาแห้งๆเลยแล้วก็นี่ค่ะทุกคนอุ้ยปลาทอดนี่อร่อยปลาสเตอร์มิงทอดที่เราไปตกกันมานะคะเอามาชุบแป้งทอดกรอบมากทุกคนแล้วก็มีแบบแห้งด้วยนะเอาไปตากแห้งนะคะแล้วก็เอามาทอดอันนี้ก็อร่อยกรอบเหมือนกันโอเคเดี๋ยวเราลุ้นเมนูอื่นกันด้วยว่ามีเมนูอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะมาถามเพื่อนกันนะคะว่าวันนี้เขาจะทำกี่เมนูนะดูเหมือนแบบของเต็มโต๊ะเต็มครัวไปหมดเลยค่ะทุกคนโอเคยิง how many dishes you are going to make today? Five or six? Five? Yes. 5 Yeah. Oh my god. So busy. Do you want we are going to rolling home? รุนละแฮม rolling home. Yeah, I Oh. think yes. I think everyone have to finish my food. Then you can go back to home. If not, stay here. Eat, finish, till finish. โอเคเพื่อนไม่ให้กลับบ้านนะคะถ้าเรากินไม่หมดแต่ดูท่าทางแล้วมันเยอะมากทุกคนน่าจะได้กินกลับบ้านนะวันนี้ แคนดี้ช่วยไหมช่วยกินด้วยไหม แคนดี้บอกฮะอะไรนะมนุษย์ ทำหน้าทำตาเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์เพื่อนนะคะว่าเขากำลังทำอะไรอยู่นะยิง what are you doing Fried tofu. It's really tasty. And also it's good for the vegan. เป็นเมนูใช้เต้าหู้นะคะใครที่ไม่ทานเนื้อสัตว์ก็ทานได้เป็นเมนูแบบมังสวิรัติอะไรประมาณเนี้ย What are you going to cook now? Mala chicken. Mala chicken. Okay. Go ahead, please. One pot. Yeah. Pot pie. เมนูต่อไปเป็นหม่าล่าไก่นะคะเขาจะมีซอสพิเศษของเขาใส่ลงไปดูสีดูน้ำมันเลยค่ะทุกคนDo you think this is Ying? Do you think it's spicy for us? Yes, I think. You hope? It looks spicy. น้ำมันแล้วก็พริกแบบเยอะมาก ใส่หอมหัวแดงแล้วก็
ใส่เขาเรียกไงนะ ต้นขึ้นช่ายใช่ไหมมะต้นขึ้นช่ายอ่ะฟิลคล้ายๆเมนูนั่นเลยผัดปลาหมึกหม่าล่ายิง is this similar that menu you was cook for us with the squid it's similar Similar, but not exactly. okay whoa wow I think I will love this menu look and smelling really good ทุกคนเมนูสุดท้ายแล้วนะคะ เพื่อนบอกว่าเผ็ดนะคะ อันนี้เผ็ดอีกแล้ว ตอนนี้ก็ใส่น้ำมันลงไปแล้วนะคะ แล้วก็เม็ดหม่าล่านั่นเอง เป็นเมนูหมูใช่ไหม Is this pork เป็นเมนูหมูค่ะ หมูผัดหม่าล่าน่าจะใส่ตัวเนี้ยซองเนี้ยแล้วก็ใส่อะไรของเขาไม่รู้ ซอสอะไรสักอย่าง What is this bean sauce chili bean sauce โตบ้านเจ้า Yes, soขอบคุณค่ะ ตื่นเต้นอ่ะมีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลย อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเกาเหลาหม่าล่านะคะ เป็นหมูแล้วก็มีถั่วงอกด้วยข้างล่าง อันนี้เป็นยำไก่ ใส่แตงใส่ผักชีอร่อยมาก แล้วก็อันนี้นะคะเป็นหมกไข่ปลาที่แม่ทำมา อันนี้ก็อร่อยเหมือนกัน อร่อยทุกอย่างเลยอะทุกคน แล้วก็ผัดเต้าหู้ทูฟูใช่เต้าหู้เขาเรียกอร่อยแทบทุกอย่างเลยท้องจะแตกนี่อันนี้ไก่ผัดหม่าล่าซอสอะไรของเขาไม่รู้แบบมันคล้ายๆกับผัดปลาหมึกที่เราเคยกินตอนเพื่อนทำตอนปีใหม่จีน เผ็ดเท่าของไทยไหม เผ็ดเท่าของไทยไหมก็ไม่ค่ะ ไม่เมนูวันนี้มีอะไรเผ็ดเท่าที่คิดว่ามันเผ็ดไหม เมนูวันนี้เหรอ น่าจะไม่เท่า อันนี้เผ็ดสุดเท่าที่กิน แต่ว่ามันจะไม่เท่าเผ็ดที่ไทยแต่เป็นเผ็ดสุดเท่าที่มีในโต๊ะวันนี้นะคะ โอเค ตอนนี้เราก็กินเสร็จแล้วนะคะ เมื่อกี้กำลังชุลมุนกัน เพื่อนก็อยากจะห่อกับข้าวให้เรากลับบ้านไปด้วยเนาะ โอเค อิ่มมากทุกคน อร่อยทุกอย่าง แต่เพื่อนทำเยอะเกิน มันกินไม่ไหวจริงๆอ่ะแบบดูสิ แต่ละอันถ้วยแบบเบิ่มๆเลย โอเค วันนี้เราก็แฮปปี้มากนะคะ อบอุ่นมากๆเลยที่เพื่อนแบบชวนเรามาทานข้าวด้วยเพราะว่านานแล้วไม่ได้เจอกันไม่ได้มาแบบว่านั่งกินข้าวกันแบบนี้แล้วก็มาเม้าท์มอยกันเนาะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องใบเตยด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย